ดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบเว็บขายสินค้าครับซุปเปอร์คาร์กันเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับว่าเว็บขายสินค้าซุปเปอร์คาร์เนี่ยจะมีอะไรบ้างเราจะมาทดสอบระบบล็อกอินโฮมแล้วก็หน้าขายสินค้าครับเรามาดูกันเลยครับเรามาดูหน้าล็อกอินกันก่อนเลยนะครับปุ๊บเราล็อกอินเสร็จแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าโฮมนะครับนี่คือหน้าตาหน้าโฮมของเราครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าสินค้ากันครับหน้าโปรดักต์ครับผมแล้วก็ไปหน้าเซอร์วิสครับแล้วก็มาดูหน้าติดต่อเราครับก็จะบอกรายละเอียดต่างๆไว้นะครับเสร็จแล้วก็มาหน้าคอนแทคครับครับผมหน้าล็อกอินมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะหน้าล็อกอินนะครับตรง username พิมพ์ตัวหนังสือขึ้นครับแต่ตรง password นะครับตัวหนังสือไม่ขึ้นครับมันเป็นตัวสีขาวครับแต่ในนี้มันขึ้นอยู่ค่ะครับผมส่วนหน้าโฮมล่ะคะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะหน้าโฮมไม่มีปัญหาอะไรครับโปรดักต์ล่ะคะหน้าโปรดักต์ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนหน้าเซอร์วิสล่ะคะเซอร์วิสไม่มีปัญหาเหมือนกันครับคอนเทกต์มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะคอนเทกต์เป็นเหมือนกับตรงอันนี้ครับเราพิมพ์ข้อความไปแต่ข้อความไม่ขึ้นครับอาจจะเป็นเพราะว่าข้อความเราตั้งเป็นสีขาวเลยครับมันก็เลยไม่ขึ้นครับผมส่วนกด submit ไปก็ได้เหมือนเดิมครับค่ะครับผม